ทุกคนดูผิวจริงสิจะบอกว่าก่อนที่จริงถ่ายคลิปเนี้ยหน้าจริงใสมากนะแต่ว่าถ้าใครได้ดูคลิปที่จริงย้ายกลับมาไทยจะเห็นว่าจริงแบบเก็บของแบบยิ่งใหญ่มากแล้วจริงก็นอนน้อยมากนะคะแล้วก็ใส่แมสบ่อยมากพอกลับไทยมาสิวคือแบบขึ้นแค่แบบอย่างเงี้ยตามที่จริงใส่แมสเลยอะเซ็งมากเดี๋ยวเรามาบำรุงผิวกันนะคะวันนี้จริงจะพูดถึงเรื่องพฤติกรรมการใช้สกินแคร์ด้วยคิดว่าหลายๆคนน่าจะเป็นเหมือนกันก็คือไม่ได้บอกสกินแคร์เป็นแบบ10ขั้นตอนเหมือนแต่ก่อนแล้วช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาจริงก็สังเกตตัวเองเหมือนกันว่าจริงลดขั้นตอนการทาสกินแคร์ไปเยอะมากนะคะแล้วต่อให้ลดขั้นตอนสกินแคร์ไปเยอะเนี่ยผิวก็ยังดูโอเคเหมือนเดิมนะคะบางทีเราโบกสกินแคร์หลายขั้นตอนเกินไปก็ไปเจอสกินแคร์ที่อุดตันผิวทำให้เป็นสิวอุดตันอีกซึ่งจริงๆแล้วพื้นฐานการบำรุงผิวมันมีไม่กี่ขั้นตอนจริงๆทุกคนสิ่งที่ต้องใช้ก็คือ cleanser หรือว่าโฟมล้างหน้า moisturizer แล้วก็กันแดดแต่ถ้าใครแต่งหน้าก็ต้องใช้ cleansing ก่อนเนาะเช็ดเครื่องสำอางออกให้หมดแล้วก็ใช้ cleanser ล้างหน้าจากนั้นก็บำรุงผิวตามไปแล้วอีกอย่างก็คือต่อให้เราดูรีวิวจากบล็อกเกอร์หลายแหล่งมากๆสุดท้ายแล้วเราก็ต้องใช้สกินแคร์ที่ตอบโจทย์กับปัญหาผิวของเราเองเช่นถ้าสมมติว่าเรามีปัญหาสิวเราก็ใช้สกินแคร์ที่ช่วยรักษาสิวหรือแบบดูแลเรื่องความชุ่มชื้นอย่างเงี้ยก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยดูเด็กลงนะคะดูอ่อนเยาว์หรือที่เขาเรียกว่าอายุผิวดูเด็กลงอย่างจริงนี้หลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วว่าจริงปีนี้30นะคะแต่ว่าจริงไม่ค่อยมีปัญหาริ้วรอยเท่าไหร่เพราะว่าจริงเทคแคร์เรื่องความชุ่มชื้นของผิวดีมากๆถ้าผิวแห้งเนี่ยริ้วรอยมาไวนะคะอันนี้จริงก็ล้างหน้าเรียบร้อยนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ทาครีมวันนี้จริงใช้เป็นสกินแคร์แบรนด์ไทยจะจาง Prima Nest เป็นแบรนด์ที่มีส่วนผสมของไกลโคโปรตีนจากสารสกัดจากรังนกในสกินแคร์นะคะเมื่อกี้ที่จริงล้างหน้าไปจะใช้เป็นตัวนี้อันนี้เป็น facial cream foam ของเขานะคะเป็น step 1ส่วน step 2จะใช้เป็นครีมบำรุงของเขานะคะแต่ก่อนเราอาจจะใช้สกินแคร์ตัวหนึ่งดูแลเรื่องความชุ่มชื้นแล้วก็อีกตัวหนึ่งดูแลเรื่องริ้วรอยแต่ Prima Nest Hydra Search Series เนี่ยคือเขาเป็น double fulfill นะคะก็คือบำรุงควบคู่ทั้งให้ความชุ่มชื้นแล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิวเลยตัวโฟมล้างหน้าจะมี French Mineral Water ให้ความชุ่มชื้นผิวปรับสมดุลค่า pH ของผิวพร้อมคุมมันด้วย PCA Apis Extract ล้างแล้วผิวสะอาดและเขาก็มีไกลโคโปรตีนที่ได้จากสารสกัดจากรังนกนะคะก็จะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิวส่วนตัวนี้จะมีเพนตาไวตินทาแล้วผิวชุ่มชื้นยาวนานถึง72ชั่วโมงเนื้อเขาซึมง่ายแล้วก็ไม่มันเยิ้มนะคะแต่ช่วยลดความชุ่มชื้นได้ดีมีไนอาซินามายมีเซรามายคอมเพล็กซ์ช่วยเสริมประการผิวให้แข็งแรงและแน่นอนว่าก็มีไกลโคโปรตีนจากสารสกัดรังนกช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิวอย่างตัวครีมเขาพอจริงทาไปคือเขาซึมเข้าผิวดีมากนะคะแล้วเขาทำให้ผิวชุ่มชื้นจริงๆคือจับแล้วผิวจะแบบบาวซี่นุ่มๆสองตัวนี้เขาก็อ่อนโยนต่อผิวนะคะจะไม่ระคายเคืองผิวแล้วก็ผ่านการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังเรียบร้อยแล้วเวลาใช้ก่อนนอนเนี่ยตื่นมาจะเห็นได้เลยว่าผิวจะดูฉ่ำขึ้นนะคะใช้แค่2สเต็ปของ Prima Nest เลยไม่ต้องใช้สกินแคร์หลายตัวให้ยุ่งยากแล้วก็ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อแยกใครขี้เกียจบำรุงผิวหรือว่ามีเวลาน้อยอย่างเงี้ยแนะนำตัวนี้เลยนะคะทาตัวนี้ทาครีมกันแดดจบถ้าสนใจ Prima Nest สามารถหาซื้อได้ที่ Watsons If and Boy Beautrium และร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศนะคะเดี๋ยวจริงใส่พิกัดไว้ให้ใต้คลิปนะคะยังไงทุกคนไปลองเสร็จแล้วจริงก็จะทาครีมกันแดดนะคะแดดที่ไทยคือแบบหนักหนามากทุกคนค่า UV index ที่ไทยอ่ะสูงมากนะคะอย่างแบบที่เกาหลีมันก็อาจจะ 3-5 อะไรเงี้ยแต่ที่ไทยอ่ะอยู่ที่แบบ11-12อ่ะเฮ้ยคือมันสูงมากนะก็จะขอย้ำเรื่องการทาครีมกันแดดนะคะคือแนะนำให้ใช้กันแดดดีๆทาทุกวันต่อให้ไม่ต้องไปเจอแดดจัดๆอะไรอย่างงี้ทาไว้ก็ดีมันไม่เสียหายบางทีเราตื่นมารู้สึกว่าเฮ้ยผิวเราโอเคก็ออกไปข้างนอกกลับมาแล้วผิวแบบหมองมากอันนั้นมันเป็นเพราะแบบเหมือนแดดมันทำร้ายผิวอะฉะนั้นถ้าดูแลเรื่องความชุ่มชื้นแล้วก็อย่าลืมดูแลเรื่องการปกป้องผิวนะคะแล้วก็ริมฝีปากอย่างนี้ก็แนะนำให้ทาลิปที่มีกันแดดนะคะเพราะว่าจริงๆริมฝีปากเราก็คล้ำจากแดดได้นะคะเตรียมผิวเรียบร้อยวันนี้จริงไม่ได้มีแพลนจะไปไหนนะคะแต่ว่าก็อยากจะแต่งหน้าให้ดูเป็นผู้เป็นคนก็จะแต่งหน้าเบาๆอย่างว่องไวแต่ก่อนเวลาที่ผิวจริงแย่เนี่ยจริงแบบเสียความมั่นใจแล้วก็ไม่ค่อยจะถ่ายงานเท่าไหร่นะคะแต่หลังๆจริงแบบไม่รู้สึกอะไรแล้วเพราะว่าในเมื่อจริงเป็น beauty blogger เราก็คือคนเราก็สามารถมีปัญหาผิวได้แล้วเราจะได้ทดสอบไอเทมที่มันช่วยแก้ปัญหา
ตรงนี้แล้วมาแนะนำคนดูได้เดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่อง anxiety กันนะคะจริงก็จะเล่าของตัวเองก่อนละกันก่อนที่จริงทำ YouTube เนี่ยช่วงมหาลัยจริงมีเป็นแบบ social anxiety นะคะรู้สึกแพนิคเวลาที่จะต้องเจอคนมากมายโดยเฉพาะแบบคนใหม่ๆอย่างนี้แต่ก่อนเวลาที่จริงทำกิจกรรมค่อนข้างจะฝืนตัวเองแบบอยากจะเอาชนะ anxiety ตรงนี้มันก็เลยแบบดีขึ้นนิดนึงจริงอยากเริ่มทำ YouTube ตั้งแต่เด็กแต่ด้วยความที่มี anxiety ตรงนี้ไม่อยากเจอผู้คนมากมายจริงก็เลยไม่ได้ทำจนแบบเกือบจะจบมหาลัยคือพอเริ่มทำ YouTube เนี่ยมันก็ดีขึ้นเพราะเรากล้ามากขึ้นแต่ว่าช่วงที่ทำ YouTube แบบ3 ปีเกือบ4 ปีอย่างเงี้ยจริงก็ยังมี anxiety อยู่นะเวลาถ่ายงานอย่างเงี้ยเวลาที่เรารู้สึกกังวลรู้สึกแบบ anxiety มันพุ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยจริงจะแบบพูดผิดถูกแล้วก็หายใจเร็วขึ้นหายใจถี่ขึ้นก็มีอยู่หลายครั้งที่แบบเปิดกล้องพูดไปเรื่อยๆสักพักคือแบบไม่ไหวจริงๆก็ต้องแบบถ่ายวันอื่นแทนแล้วบางทีมันจะแบบปวดหัวมากนะคะแต่ว่าตอนนี้คือจริงดีขึ้นมากๆก็เลยอยากมาแนะนำเทคนิคที่จริงเรียนรู้จากหลายๆแหล่งให้ทุกคนนะข้อแรกที่จริงอยากแนะนำอันนี้มาจากหนังสือที่คนญี่ปุ่นเขียนนะคะจริงจำไม่ได้ว่าเล่มไหนแต่ว่าเดี๋ยวจริงจะขึ้นรูปปกไปให้เขาบอกว่ามันไม่ใช่ว่าเราต้องรอจนกว่าเราจะมีกำลังใจถึงค่อยทำแต่เราเริ่มทำแล้วเราถึงมีกำลังใจยกตัวอย่างเช่นเราเริ่มออกกำลังกายเลยแล้วก็มันเริ่มเห็นผลเราก็จะมีกำลังใจที่จะทำให้เราออกกำลังกายต่อไปเรื่อยๆถ้าสมมติว่าเราไม่ลงมือทำเรามัวแต่กังวลกลัวมันก็จะไม่มีกำลังใจทุกคนแต่ถ้าสมมติเราหลับหูหลับตาไม่คิดอะไรเยอะแล้วก็เริ่มเลยมันจะทำให้เรามีกำลังใจในการทำสิ่งนั้นต่อไปบางที anxiety เนี่ยมันเกิดจากการที่เรา overthink เราคิดอะไรเยอะแยะมากมายแต่จริงๆแล้วหลายๆอย่างเราไม่จำเป็นต้องคิดเยอะเราแค่หลับหูหลับตาลงมือทำแล้วมันจะทำให้เรามีไฟมีกำลังใจในการทำสิ่งนั้นอันนี้เป็นข้อแรกที่จริงอยากแนะนำในการเอาชนะ anxiety ของตัวเองก็คือไม่ต้องคิดเยอะหรือไม่ต้องคิดเลยเราอยากออกกำลังกายไม่ต้องคิดว่าแบบโอ๊ยวันนี้แบบไม่มีแรงโอ๊ยวันนี้เราอย่างเงี้ยคือเหมือนเรากำลังหาข้ออ้างให้ตัวเองแต่จริงๆแล้วเราแค่ต้องเริ่มมันถึงจะเอาชนะความกังวลที่ไร้สาเหตุของเราได้อันเนี้ยบางคนอาจจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันยากตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงที่เราสภาพจิตใจอาจจะไม่ค่อยไหวแต่แบบอยากให้ลองดูสักครั้งนะคะคือแบบไม่ต้องคิดอะไรแล้วก็ทำสิ่งนั้นเลยอย่างจริงเนี้ยก่อนหน้านี้จริงก็ overthink หลายอย่างมากแต่บางสถานการณ์คือมันก็ไม่มีทางอื่นแล้วอย่างเช่นการแพ็คของกลับไทยของจริงตอนนั้นจริงก็คือแบบฮึบแล้วก็ลงมือทำแล้วก็เปิดกล้องวล็อกด้วยเพราะตอนนั้นจริงๆมันวุ่นวายมากแต่พอจริงเริ่มถ่ายวล็อกมันก็เลยทำให้จริงอยากถ่ายเรื่อยๆแล้วก็ด็อกิเมนต์ให้ทุกคนได้ดูว่าจริงเตรียมตัวกับไทยยังไงต่อมาข้อที่2ที่จริงอยากแนะนำนะคะอันนี้คือได้มาจาก TikTok นะคะเป็น TikTok ฝั่งฝรั่งเขาเป็น anxiety เหมือนกันแล้วเขาไปปรึกษานักจิตวิทยาหรือว่าจิตแพทย์เนี่ยแหละจริงจำไม่ได้แล้วคุณหมอเขาให้คำแนะนำว่าเวลาที่เรามี anxiety แล้วหัวใจมันแบบเต้นเร็วหายใจไม่ทันให้เราเปลี่ยนความรู้สึก anxious ตรงนั้นเป็นความตื่นเต้นเพราะว่าจริงๆเวลาที่เรา anxious เนี่ยอัตราการเต้นของหัวใจมันไม่ต่างกับตอนที่เรากำลังตื่นเต้นก็คือเราอาจจะต้อง gaslighting ตัวเองนิดนึงนะคะสมมติว่าเราจะต้องทำ public speaking พูดต่อหน้าชั้นเรียนแล้วเราแบบเฮ้ยแบบประหม่ามากให้เราบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยอันนี้คือแบบเราตื่นเต้นมากที่จะทำสิ่งนี้จริงเคยลองแล้วคิดว่ามันช่วยนะจริงต้องถ่ายงาน YouTube เงี้ยหลายๆครั้งคือมันทำให้จริงประหม่าต่อหน้ากล้องจริงก็จะแบบว่าไม่อันนี้เรากำลังตื่นเต้นเรากำลัง enjoy กับมันแล้วมันจะช่วยเปลี่ยน mindset ของเราเปลี่ยนพฤติกรรมของเราให้เราไม่แพ้ต่อความกังวลตรงนั้นไม่อยากให้การมี anxiety ทำให้แบบเราพลาดโอกาสอะไรหลายๆอย่างอย่างจริงอย่างเงี้ยถ้าจริงเรียนรู้ที่จะ handle anxiety ตัวเองจริงก็คงจะสามารถเริ่มทำ YouTube ได้เร็วกว่านี้แต่ถึงตอนนี้ที่จริงแบบ anxiety ดีขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจริงแบบไม่ประมาทเลยนะคะแต่สิ่งที่ทำให้จริงสามารถควบคุมส่วนนี้ของตัวเองได้แค่ไปนิดนึงว่าก็คือข้อ3นะคะทำสมาธิแล้วฝึกการหายใจอันนี้จริงก็ไม่ได้แบบถึงกับฝึกตามที่เขาสอนหรืออะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าเวลาที่เราประหม่าหรือว่า anxiety มันแย่ลงเนี่ยบางทีเราจะหายใจเร็วขึ้นเราจะหายใจถี่ขึ้นถ้าเราไม่เอาชนะกับจังหวะการหายใจของเรามันจะทำให้เราประหม่ากว่าเดิมมันจะไม่ได้ดีขึ้นนะคะฉะนั้นทุกวันนี้สมมุติว่าจริงแบบประหม่ามากจริงๆจริงจะหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ค่อยๆปล่อยถ้าเราสามารถหายใจให้ช้าลงได้ควบคุมการหายใจเราได้แล้วก็ตั้งสติตั้งสมาธิเนี่ยมันจะช่วยลดความประมาทณตอนนั้นได้นะคะบางคนอย่างเงี้ยก็คือฝึกสมาธิแบบนั่งสมาธิเลยแต่อย่างจริงอย่างเงี้ยจริงก็ไม่ได้แบบจะมานั่งสมาธิอะไรนะคะคือเหมือนการทำสมาธิเนี่ยเราสามารถทำสมาธิในท่าไหนก็ได้ที่มันทำให้เราสบายนะคะไม่ใช่ว่าแบบอยู่ในท่าแบบแขนขาไขว้กันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
มันก็อาจจะยากกว่านิดนึงบางทีจริงแบบเล่นมือถืออยู่บนเตียงจริงก็แค่นอนนิ่งๆแล้วก็ปล่อยให้ความคิดความกังวลความกลัวของจริงมันแบบไหลผ่านออกไปแล้วก็อีกสิ่งที่จริงค้นพบที่จริงคิดว่ามันเอฟเฟกต์กับสภาพจิตใจมากๆก็คือการพักผ่อนน้อยนะคะถ้าเรานอนน้อยพักผ่อนไม่พอเนี่ยมันสามารถเอฟเฟกต์กับ mental health ได้จริงๆเวลาที่เรานอนน้อยเนี่ยร่างกายมันจะปล่อยฮอร์โมนเครียดออกมานะคะฉะนั้นมันก็อาจจะทำให้เราทำงานได้ไม่เต็มที่แล้วมันก็จะไปทริกเกอร์ให้เรารู้สึกประหม่ารู้สึกกังวลฉะนั้นการพักผ่อนให้เพียงพอก็คือสำคัญมากๆนะคะแล้วก็จริงจะยกตัวอย่าง anxiety ที่จริงมีการโทรติดต่อ call center อะไรอย่างงี้นะคะแต่ก่อนจริงแบบไม่โอเคกับสิ่งนี้มากสมมุติว่าจะต้องโทรหา front โรงแรมอย่างเงี้ยจริงก็จะให้เพื่อนที่แบบชอบคุย call center ชอบโทรมากอะไรเงี้ยให้เขาจัดการให้นะคะแต่ตอนนี้จริงก็แบบเฮ้ยเราโตขนาดนี้แล้วจะมากลัวอะไรกับแค่นี้แค่แบบโทรศัพท์เองแต่พอทำเสร็จแล้วจริงก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่เห็นจะยากอะไรเลยฉะนั้นถ้าใครเป็นแบบจริงก็เลิกคิดเยอะแล้วลงมือทำดูก่อนนะคะถ้าเราไม่เอาชนะความกลัวตัวเองเราก็อาจจะไม่มีวันเอาชนะได้อย่างเรื่องการเจอผู้คนใหม่ๆเนี่ยจริงก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนแล้วทำงานด้านนี้จริงต้องเจอผู้คนมากมายก็พยายามเปลี่ยน mindset ตัวเองว่าการเจอผู้คนใหม่ๆมันคือโอกาสที่เราจะสร้างคอนเน็กชันนะคะซึ่งคอนเน็กชันเป็นสิ่งที่สำคัญมากกับการทำงานกับการใช้ชีวิตจริงๆเนี้ยพอแบบต้องไปงานอีเวนต์แรกๆจริงก็ประหม่ามากนะคะแล้วก็ไม่ค่อยกล้า make friend กับคนอื่นแต่ว่าพอแบบได้เจอคนหลายๆคนก็รู้สึกว่าการเซฮายการทักทายใดๆมันก็สนุกดีจริงยังเป็น introvert เหมือนเดิมนะคะจริงเพิ่งทำ MBTI test ล่าสุดจริงก็ยังเป็น INFP แต่ว่าเวลาที่ต้องไปงานแล้วก็เจอคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยก็แค่เซฮายทำความรู้จักใครจะรู้เราอาจจะเจอคนที่คลิกกับเราแล้วก็สามารถแฮงเอาท์กันได้คุยกันได้ทุกเรื่องก็ได้แต่ถ้าสมมติว่าเราจะเจอคนที่เขาแบบไม่เฟรนลี่อะไรเงี้ยก็ไม่เสียหายนะคะเราจะได้รู้ว่าอ๋อคนนี้เขาเป็นแบบนี้นี่นารอบหน้าเราอาจจะแค่เซฮายแล้วก็แบบปล่อยเบอร์ นี่นะคะลุคเมคอัพอยู่บ้านจริง เมื่อกี้เราหยุดกันตรงที่ถ้าเราเจอคนที่ไม่คลิกหรือว่าไม่เฟรนลี่อะไรอย่างนี้ก็แค่รู้จักเผินๆปล่อยเบอร์ไปฉะนั้นจริงจะมูฟไปท็อปิกอีกอันหนึ่งก็คือเรื่อง toxic friend แต่อันนี้จริงจะให้ดูความไร้สาระของจริงก่อนก็คือนี่คือชุดอยู่บ้านจริงวันนี้นะคะฟีลลิ่งเหมือนแบบละครไทยปะที่แต่งตัวเต็มๆอยู่บ้านคือปกติจริงก็ไม่ได้แต่งตัวอะไรแบบนี้อยู่บ้านนะคะแต่ว่าในเมื่อเราแบบถ่ายอะไรแบบนี้ให้คนดูเราก็อยากจะส่งต่อ energy ความแบบดูแลตัวเองแต่งหน้าแต่งตัวใดๆให้มันดูสดใสแล้วก็อย่างอันเนี้ยสายมันยาวเกินไปจริงก็มัดอยู่ข้างหลังนะคะคือเนื่องจากวันนี้จริงไม่มีแพลนจะออกข้างนอกเพราะว่าเดี๋ยวจริงถ่ายนี้เสร็จจริงจะต้องรีบทำงานต่อตอนนี้จริงก็เลยหามุมที่จะเมาท์มอยกับทุกคนนะคะซึ่งมุมที่นั่งคุยแล้วน่าจะดูเวิร์กสุดก็น่าจะเป็นบนเตียงเนาะเราจะพูดถึงเรื่อง toxic friends กันจริงๆเวลาที่เราได้ยินเรื่องความสัมพันธ์แบบคู่รักแบบ relationship อย่างเงี้ยเราจะได้ยินคำว่า red flags เนาะก็คือสิ่งที่เราเห็นแล้วเราเอ๊ะกับความสัมพันธ์นั้นอะไรเงี้ยนอกจากความสัมพันธ์ที่เป็นแฟนแล้วความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนก็สามารถมี red flags ได้เหมือนกันแต่บางทีเราก็อาจจะไปเป็น red flagsในชีวิตคนอื่นก็ได้เหมือนกันส่วนตัวเนี่ยสิ่งที่จริงคิดว่าเป็น red flags ใน friendship 1เขาไม่สามารถยินดีกับเราได้บางคนอาจจะแบบเจาะแจ๊ะกับเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้คุยถูกคอแต่พอเราแบบก้าวไปอีกขั้นหรือว่าบรรลุหนึ่งในเป้าหมายของเราเนี่ยกลายเป็นว่าเพื่อนคนนั้นไม่สามารถยินดีกับเราได้อันนี้จริงๆก็เป็นหนึ่งในปัญหาของคนที่มี low self esteem นะคะคือเวลาที่เขาอยู่กับคนที่ไปได้ไกลกว่าเขาจะรู้สึก inferior แล้วเขาก็จะไม่สามารถยินดีด้วยได้หรือบางทีเขาจะพยายาม point out ข้อเสียของเราจริงจำไม่ได้ว่าจริงเคยเล่าประสบการณ์อันนี้ของตัวเองหรือเปล่าแต่ว่าจริงเคยมีเพื่อนที่จริงคิดว่าเราเป็นเพื่อนสนิทกันเขาก็คิดว่าเราเป็นเพื่อนสนิทกันนะแต่ว่ามันมี red flag หลายอย่างใน friendship อันนี้มากอย่างแรกเลยก็คือเขาแบบมีคนคุยอะไรอย่างนี้แล้วก็วันนั้นเหมือนแบบจริงจะกลับบ้านแล้วมันจะไปทางเดียวกับที่เขานัดกินข้าวกับคนคุยคนนั้นซึ่งนี่ก็คิดว่าถ้าในเมื่อเราจะเข้าเมืองไปด้วยกันเนี่ยเราก็ไปด้วยกันแล้วก็แยกย้ายแค่นั้นก็ได้นี่ไม่ได้คิด
จะไปกินข้าวร่วมโต๊ะกับแบบ2คนนั้นอยู่แล้วในเมื่อเราต้องเดินทางไกลเราไปด้วยกันมันก็น่าจะปลอดภัยตอนแรกเขาไม่ได้บอกด้วยซ้ำว่าเขาไปที่ใกล้บ้านจริงแต่พอจริงรู้แล้วจริงก็แบบก็ไปด้วยกันไงเดี๋ยวก็แยกแค่นั้นเพื่อนก็แบบว่าโอเคแล้วก็แบบระหว่างที่อยู่บนรถเนี่ยเขาก็บอกว่าเมื่อกี้เขาอะบอกคนคุยเขาว่าเดี๋ยวเขาแบบไปกับเพื่อนนะแล้วก็เพื่อนแบบเป็นยูทูบเบอร์ด้วยอะไรอย่างนี้แล้วสิ่งที่จริงไม่คิดว่ามันจะออกจากปากเพื่อนสนิทจริงก็คือเพื่อนบอกว่าไม่รู้ว่าคนคุยเขาจะตื่นเต้นอะไรมากมายอยู่ก็แค่ยูทูบเบอร์คือจริงอะต่อให้มีคนฟอลมากน้อยแค่ไหนจริงไม่เคยคอนซิเดอร์ว่าตัวเองเป็นแบบเซเลบหรืออะไรอย่างนี้เลยนะจริงก็ยังมองว่าตัวเองเป็นคนปกติแล้วก็ไม่ได้เหนือไปกว่าใครแต่อันเนี้ยคือไม่ว่าใครจะทำอาชีพอะไรแล้วยิ่งอยู่เป็นเพื่อนสนิทของนี่มันไม่ควรจะแบบลุกดาวอาชีพของเพื่อนตัวเองอะตอนนั้นนี่ก็ผงะไปหน่อยแล้วเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอคนที่แบบพูดอะไรกับนี่แบบนี้แล้วเวลาที่จริง reach milestone ของตัวเองเวลาที่จริงอัพอะไรนู่นนี่เขาไม่เคย congrats จริงเลยนะคะแต่สิ่งที่มันย้อนแย้งกันก็คือเขามองว่านี่เป็นแค่ยูทูบเบอร์แต่เขาชอบเวลาที่คนรอบตัวนี่สนใจเขาเป็นเพื่อนสนิทแต่เขาไม่เคยติดตามผลงานนี่เลยแต่พอตอนนั้นนี่ไปเจอเขาก็แบบเลื่อนไปดูว่าที่นี่เคยโพสต์กับเขาอะมันได้รับ attention มากน้อยแค่ไหนคนพูดอะไรถึงเขาอันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่ทำให้จริง realize ถึง red flag ใน friendship นะคะเหมือนเพื่อนบางคนเขาก็อาจจะให้ความช่วยเหลือเราได้แต่ด้วย mindset อะไรของเขามันก็ยังมีความ toxic อยู่และจริงๆมันก็มีแบบ red flag อันอื่นอีกแต่ว่าจริงก็ไม่อยากจะเล่า in details ขนาดนั้นคือบางคนอาจจะแบบไม่ค่อยได้ติดต่อกันหรือเขาไม่ค่อยเล่นโซเชียลเขาก็เลยอาจจะไม่ได้รับรู้ถึงความเคลื่อนไหวในชีวิตเราขนาดนั้นแต่พอเขาได้เรียนรู้ว่าเราแบบประสบความสำเร็จตรงนี้นะอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึกยินดีกับเราแต่ถ้าเป็นคนที่ลึกๆแล้วมีความอิจฉาและไม่สามารถยินดีกับเราได้อะอันนี้ก็แบบไม่แนะนำให้เอาไว้ใกล้ตัวขนาดนั้นนะคะมันแบบเสียสุขภาพจิตคนที่แบบไม่รู้จักยินดีคนที่พูดอะไรไม่ดีคนที่เหยียดอะไรเงี้ย say no ได้เลยแต่เรื่องความ competitive ใน friendship แอบแข่งขันกันลึกๆอะไรอย่างนี้จริงๆมันไม่ได้มีข้อเสียเสมอไปคือมันจะช่วยทำให้เราแบบมีแรงกระตุ้นที่จะตั้งใจทำสิ่งที่ดีกว่านั้นคือเหมือนเราเห็นความสำเร็จของคนอื่นแต่เราไม่ได้อิจฉาแล้วก็ทำให้เราแบบเสียสุขภาพจิตเราแค่มองตรงนั้นเป็นอินสปิเรชันแล้วก็ตั้งใจทำในส่วนของเราอันนี้โอเคและเพื่อนอีกประเภทที่ท็อกซิกมากๆในความเห็นจริงก็คือเพื่อนที่เห็นแก่ผลประโยชน์นะคะเข้าหาเราแค่เฉพาะตอนที่เขาต้องการอะไรสักอย่างแต่พอเรามีเรื่องอะไรหรือว่าเดือดร้อนอะไรเขาไม่คิดจะ reach หาเราก่อนเพื่อนประเภทนี้เราสามารถ keep connection ได้แต่ว่าก็ไม่จำเป็นต้องไปสนิทอะไรขนาดนั้นเพื่อนที่เราควรเก็บไว้ใกล้ตัวอย่างแรกเลยคือเพื่อนที่มี mindset ดีนะคะไม่ได้เข้าข้างเรา 100% แต่มองในโลกของความจริงและให้คำแนะนำบางคนอาจจะเจอเพื่อนที่แบบด่าอะไรก็ได้แต่ว่าถ้าเขาด่าด้วยความหวังดีมันก็โอเคมันดีกว่าเพื่อนที่เฟกสมมุติว่าจริงมีอิชชูกับอีกคนนึงจริงก็อาจจะปรึกษาว่าคิดยังไงกับตรงนี้คิดว่านี่ควรทำยังไงหรือว่านี่ทำผิดตรงไหนหรือเปล่าอยู่เป็นเขาอยู่จะรู้สึกยังไงอะไรประมาณนี้คือเราควรมีเพื่อนที่ไม่ได้ blind ไปกับเราขนาดนั้นส่วนวิธีการออกจาก toxic friendship เนี่ยสำหรับจริงก็คือการเฟดเราอาจจะแบบติดต่อน้อยลงเจอเขาน้อยลงอะไรอย่างนี้แต่ถ้าสมมติว่าอีกฝ่ายเป็นประเภทที่แบบชอบการคอนฟรอนต์เราก็อาจจะพูดตรงๆก็ได้ว่าเรารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำตรงนี้กระทบสุขภาพจิตเราแล้วเราอาจจะไม่สามารถสนิทกันได้อันนี้ก็พูดตรงๆไปเนาะแต่ว่าสิ่งที่จะทำให้ชีวิตเราสงบสุขแล้วก็สุขภาพจิตดีก็คือการออกจากtoxic relationship ทุกรูปแบบนะคะพยายามอยู่ห่างสิ่งที่ drain energy เราลงมาห้องครัวกันนะคะตอนที่จริงเก็บของกลับมาไทยเนี่ยวัตถุดิบหลายๆอย่างที่จริงเอาไว้ใช้ทำเมนูเฮลตี้ของจริงทิ้งแทบเกือบหมดเลยบางอย่างก็แบบให้เพื่อนไปเพราะว่ามีเพื่อนแบบย้ายไปอยู่เกาหลีเชียร์ซีดก็กำลังชิปกลับมาอยู่นะคะเมื่อวานก็เลยต้องสั่งวัตถุดิบอันใหม่แทนบางวันที่จริงตื่นมาจริงจะแบบอยากกินอาหารเช้าที่มีรสหวานแต่หลายๆคนน่าจะรู้นะคะว่าถ้าเรากินของหวานทันทีที่ตื่นหรือว่าแป้งขาวอะไรเงี้ยมันจะไปทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงแล้วเราก็จะรู้สึกcrave รู้สึกแบบอยากกินจุบจิบทั้งวันฉะนั้นทางที่ดีก็ควรกินแบบข้าวกล้องข้าวโอ๊ตอะไรอย่างงี้นะคะเพราะว่ามันทำให้อิ่มท้องนานกว่าแล้วก็ไม่ได้ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งพรุ่งนี้เช้าจริงจะกิน overnight oats นะคะอันนี้จริงๆเคยแนะนำไปตอนที่จริงอยู่เกาหลีแล้วนะคะว่าจริงทำ overnight oats ยังไงแต่ว่าวันนี้เราก็จะมาทำด้วยกันอีกรอบสิ่งที่ต้องมีก็คือ raw oats นะคะมันจะมีแบบ instant oats แต่ว่าเราต้องการ oats ที่มันเป็นแบบเต็มใบแบบนี้จริงจะใส่แก้วอันนี้นะคะแล้วก็พรุ่งนี้จริงอยากกินเป็นรสช็อกโกแลตปกติจริงจะใช้เป็นแบบ almond milk แล้วก็ผสมผงโกโก้แต่ว่าที่ไทยก็จะมีนมพิสตาชิโอที่เป็นรสช็อกโกแลตด้วยฉะนั้นจริงก็จะใช้
นมตัวนี้นะคะจริงๆจิงคิดว่าในบรรดานมถั่วเนี่ยนมพิสตาชิโออร่อยสุดนะคะต่อมาจิงซื้อน้ำผึ้งเผื่อไว้ถ้ามันหวานไม่พอก็จะใส่น้ำผึ้งเพิ่มแล้วก็ตอนนี้เชียร์ซีดจิงกำลังกลับมาไทยอยู่จิงก็เลยซื้อแฟลกซีดแทนนะคะแฟลกซีดคือมันมีโปรตีนเยอะทำให้อิ่มท้องยาวนานด้วยแต่อันนี้เดี๋ยวจิงค่อยโรยหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วข้าวโอ๊ตเนี่ยก็แล้วแต่ว่าอยากกินเยอะน้อยแค่ไหนนะคะเวลาที่เราทำโอเวอร์ไนท์โอ๊ตเนี่ยเราจะแช่นมค้างคืนมันก็จะพองตัวจิงไม่ได้ใช้ถ้วยตวงนะคะจิงก็จะเทไปเลยเสร็จแล้วเราก็จะใส่นมก็ใส่ให้มันท่วมข้าวโอ๊ตไปได้เลยนะคะข้าวโอ๊ต หมายถึงว่าข้าวโอ๊ตเสร็จแล้วก็คนๆให้ทั่วแต่นมน่ากินมากเลยอะขอชิมนมหน่อยหวานน้อยสุดๆฉะนั้นจึงจะใส่น้ำผึ้งคือถ้าใครแบบอยากกินในวันนั้นเลยก็แช่สักแบบ4-6 ชั่วโมงนะคะอาจจะทำตอนเช้าก็ได้อร่อยแค่นี้เลยจบถ้าตอนเช้าใครอยากจะแบบแอดท็อปปิ้งอะไรอย่างงี้ก็อาจจะเพิ่มถั่วเพิ่มกล้วยอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะเพิ่มผลไม้ส่วนตัวจริงแค่อยากกินของหวานจริงก็จะทำแค่ประมาณนี้เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นเข้าสู่ night time นะคะอีกท็อปิกสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องการใช้โซเชียลสิ่งที่จริงทำเรารู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นมากๆอย่างแรกนะคะจริงเลิกเล่น Facebook คือจริงมีเพจ Baby Jingo แต่ว่าตัว personal account อย่างเงี้ยจริงมีเอาไว้อ่านข่าวสารอย่างเดียวไม่โพสอะไรเลยเวลาที่จริงเห็นข้อมูลอะไรน่าสนใจจริงก็จะแชร์เก็บไว้เหมือนแต่ก่อนอย่างเงี้ยตอนที่เป็นเด็กมหาลัยจริงก็ค่อนข้างแอคทีฟใน Facebook ส่วนตัวแบบวันนี้เหนื่อยก็อาจจะอัพว่าเหนื่อยหรือว่ามีความเห็นอะไรเกี่ยวกับโพสต์นี้เราก็แบบแชร์แล้วก็เขียนความเห็นของเราแต่พอโตมาเรื่อยๆก็แค่รู้สึกว่ามีอะไรเราไม่ได้ต้องมาระบายบนโซเชียลขนาดนั้นคือถ้าสมมติใครแบบแอคทีฟบน Facebook ส่วนตัวคือมันไม่ได้เสียหายอะไรแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราแชร์อะไรบนโซเชียลที่จริงอยากรีมายด์ก็แค่ไม่ควรแชร์อะไรที่เป็นเรื่องส่วนตัวเยอะนอกจากเราควร protect privacy ของตัวเองแล้วเราก็ควร protect อารมณ์ของเราด้วยยิ่งติดการแชร์ทุกอย่างบนโซเชียลเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลดีกับสุขภาพจิตขนาดนั้นนะคะบางอย่างถ้าเรารู้สึกอัดอั้นอะไรอย่างนี้เราก็อาจจะหาคนที่ไว้ใจแลกเปลี่ยนความเห็นก็ได้หรือถ้าสมมติใครกำลังมี hard times มากจริงๆก็ปรึกษาจิตแพทย์ก็ได้ถ้าสมมติว่ารู้สึกเครียดจากตรงนี้แนะนำว่าให้ออกไปข้างนอกแล้วก็เล่นโซเชียลน้อยลงนะคะอาจจะออกไปเดินเล่นเจอแสงแดดให้ธรรมชาติฮีลใจมันจะช่วยลดฮอร์โมนความเครียดได้แล้วก็หลายคนที่แบบอาจจะชอบส่อง IG หรือว่าดูช่องทางโซเชียลอื่นแล้วเห็นคนที่เขาโพสต์ไปเที่ยวซื้อของแบรนด์เนมใช้ชีวิตแบบ Luxury แล้วอาจจะรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าอะไรเงี้ยมี2 อย่างที่เราทำได้ก็คือ 1. เลือกที่จะรับหรือไม่รับสื่ออันนั้นก็คือเลือกที่จะดูหรือเลือกที่จะหลีกเลี่ยงหรือ 2. เลือกที่จะดูแล้วรับผิดชอบกับความรู้สึกตัวเองเวลาที่เราเห็นอะไรที่มันส่งผลเนกาทีฟกับจิตใจเราสามารถแยกแยะได้ว่าเราจะปล่อยให้ตัวเองรู้สึกแบบนี้ไหมคือบางทีเราอาจจะควบคุมความรู้สึกตัวเองไม่ได้สมมุติเราเห็นเพื่อนคนนี้ได้ดีเราก็อาจจะรู้สึกอิจฉาได้แต่เราก็จะต้องตระหนักถึงอารมณ์ของเราตรงนั้นว่าเฮ้ยเรากำลังรู้สึกอิจฉาแล้วเราจะปล่อยให้ความอิจฉาอันนี้มันคอนโทรลเราไหมหรือถ้าสมมติมีใครมาคอมเมนต์อะไรแย่ๆกับเราอะไรเงี้ยเราสามารถเลือกที่จะรู้สึกหรือไม่รู้สึกกับตรงนั้นก็ได้แต่ก็แน่นอนว่าคนนั้นก็ควรรับผิดชอบกับพฤติกรรมของตัวเองบนโลกโซเชียลเหมือนกันเราก็ไม่สามารถคอนโทรลคนอื่นได้เนาะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือรักษาสภาพจิตใจเราแล้วก็ควบคุมพฤติกรรมของตัวเองใครที่เขาพฤติกรรมบนโลกออนไลน์ไม่น่ารักอะไรเงี้ยมันก็แสดงให้เห็นถึงตัวตนคนนั้นแล้วก็อีกสิ่งที่จริงชอบทำที่สามารถลด screen time ในมือถือจริงได้หลายชั่วโมงก็คือเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะคะอาจจะออกกำลังกายหรืออาจจะอ่านหนังสืออย่างนี้ก็ได้เวลาที่อ่านหนังสือเนี่ยจึงใช้เวลาอ่านหนังสือประมาณแบบ2 ชั่วโมงขึ้นไปมันก็ช่วยลด screen time ได้เยอะเราก็แตะโซเชียลน้อยลงเราได้ความรู้มากขึ้นสภาพจิตใจก็ดีขึ้นด้วยอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือพูดในฐานะที่จบด้านสื่อมาแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์มาหลายปีทำงานบนโซเชียลหลายปีจึงสามารถรักษา mental health ตัวเองได้เพราะว่ารู้จักการใช้โซเชียลแล้วก็คอยคิดเสมอว่าโซเชียลไม่ใช่ชีวิตเรานะคะชีวิตเรา
มันอาจจะมีทั้งออนไลน์ได้แต่ออฟไลน์เราก็ต้องใช้ชีวิตทุกอย่างของเราออกไปทำนู่นทำนี่ touch the grass อะไรประมาณนี้นั่นแหละทุกคนก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ self care vlog วันนี้จริงก็เจาะเรื่อง mental health มากขึ้นเพราะว่าจึงสามารถ heal ตัวเองจากความกังวลความประหม่าอะไรหลายๆอย่างได้แล้วก็จึงอ่านหนังสือเยอะมากฉะนั้นอะไรหลายๆอย่างที่จริงชอบจากหนังสือจริงก็จะพยายามมาแบ่งปันใน self care vlog นี้คลิปนี้ยังไม่มีหนังสืออะไรแนะนำใหม่ๆเพราะว่าจริงเพิ่งแบบกลับมาจากเกาหลีเนาะตอนนั้นแบบยุ่งมากไม่มีเวลาอ่านหนังสือเลยแต่ว่าตอนนี้กลับมาไทยแล้วฉะนั้นเดี๋ยวจริงก็หาเวลาอ่านหนังสือเยอะๆแล้วก็เดี๋ยวจะมาแนะนำหนังสือให้ทุกคนอีกนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันนะคะถ้าอยากให้จริงพูดท็อปิกอะไรใน self care vlog อีกก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้แล้วไว้เรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย